เมื่อพูดถึงความยากง่ายนะครับจริงๆมีความหมายตรงตัวมากว่ามันคือระดับความยากง่ายของแบบทดสอบหรือข้อสอบโดยปกติแบบทดสอบที่ควรหาค่าความยากง่ายนั้นจะเป็นแบบทดสอบที่ใช้วัดด้านสติปัญญาเช่นแบบทดสอบวัดผลสมมติทางการเรียนแบบทดสอบวัดความถนัดเป็นต้นนะครับแบบทดสอบประเภทนี้จะต้องมีคุณภาพด้านความยากง่ายเนี่ยต้องพอเหมาะผู้เรียนจะต้องทำได้ถูกต้อง 50% และทำผิด 50% หรือคิดเป็นสัดส่วนก็เท่ากับ 0.5 นะครับหรือสูตรของมันก็คือ p ต้องมีค่าเท่ากับ 0.5 นะครับแต่การที่จะออกแบบทดสอบให้มีค่าความยากง่ายพอดีหรือ p เท่ากับ 0.5 นะเป็นเรื่องยากมากจะต้องนำไปทดสอบซ้ำหลายครั้งนะครับแล้วก็ทำการปรับปรุงจนกว่าข้อคำถามในแบบทดสอบจะมีค่าระดับความยากง่ายใกล้เคียงกับค่า p เท่ากับ 0.5 ในทางปฏิบัตินะครับข้อคำถามที่ถือว่ามีค่าความยากง่ายใช้ได้ให้มีค่าอยู่ระหว่าง 0.2 จนถึง 0.8 นะครับถ้า p มีค่าต่ำกว่า 0.2 เนี่ยถือว่าข้อคำถามข้อนั้นยากเกินไปแต่ถ้าค่า p สูงกว่า 0.8 แสดงว่าข้อคำถามนั้นง่ายเกินไปนะครับค่าความยากง่ายจึงเป็นองค์ประกอบที่สำคัญด้านคุณภาพของแบบทดสอบที่ใช้วัดทางด้านสติปัญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาอะไรที่เกี่ยวข้องกับบทเรียนคอมพิวเตอร์นะครับที่มักจะหาประสิทธิภาพของตัวบทเรียนด้วยคะแนนของผู้เรียนที่ทำให้ได้จากแบบทดสอบก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียนเนี่ยแม้ว่าจะตั้งเกณฑ์ไว้สูงมากเช่น 95 หลังเรียน 95 ก่อนเรียน 95 นะครับหรือ E1 E2 เท่ากับ 95 เนี่ยหากแบบทดสอบที่ใช้ตัดสินเกณฑ์มีค่าความยากง่ายอยู่สูงเกินไปคือ P เกินกว่า 0.8 นะครับการที่จะเข้าถึงเกณฑ์ที่กำหนดก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องดังนั้นแบบทดสอบที่ใช้ในการเรียนการสอนจึงต้องผ่านการหาค่าความยากง่ายมาก่อนนะครับแล้วก็คัดเลือกข้อคำถามที่มีค่าความยากง่ายพอเหมาะเพื่อนำไปใช้งานดังนั้นนะครับถ้าจะสรุปความยากง่ายของแบบทดสอบเนี่ยนะครับความยากง่ายของแบบทดสอบก็คือคุณสมบัติของข้อสอบนั่นเองที่จะบอกให้ทราบว่าข้อสอบข้อนั้นมีคนตอบถูกมากหรือน้อยถ้ามีคนตอบถูกมากข้อนั้นก็ง่ายถ้ามีคนตอบถูกน้อยข้อนั้นก็ยากนะครับถ้ามีคนตอบถูกบ้างตอบผิดบ้างหรือมีคนตอบถูกปานกลางข้อสอบนั้นก็มีความยากง่ายปานกลางข้อสอบที่ดีนะครับย้ำอีกทีหนึ่งว่าที่มีความยากง่ายพอเหมาะก็ควรจะต้องมีคนตอบถูกไม่ต่ำกว่า20คนและก็ไม่เกิน80คนถ้าจากผู้สอบ100คนถ้าค่าความยากง่ายในการหาค่านะครับโดยการนำจำนวนคนที่ตอบถูกหารด้วยจำนวนคนที่ตอบทั้งหมดในการพิจารณาค่าความยากง่ายนะครับได้กล่าวเบื้องต้นไปแล้วนะครับว่ามีเกณฑ์อย่างไรบ้างขอนำเสนอให้พวกเราได้เห็นภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเกณฑ์ในการพิจารณาค่าความยากง่ายเนี่ยนะครับเป็นไปดังภาพที่พวกเราเห็นณตอนนี้นะครับอันนี้มีข้อเสนอแนะว่าถ้าเมื่อไหร่เราคำนวณค่าความยากง่ายที่มีค่าตั้งแต่0จนถึง1เนี่ยนะครับค่าที่มีค่าความยากง่ายน้อยนะครับตั้งแต่0ถึงจุด19นะครับเราถือว่าเป็นข้อสอบที่ยากแล้วก็ข้อสอบลักษณะแบบนี้ก็ควรจะต้องตัดทิ้งไปนะครับข้อสอบแบบไหนที่ถือว่าเป็นข้อสอบที่ยากก็คือข้อที่มีค่าคะแนนค่าความยากง่ายตั้งแต่ 0.81 จนถึง1นะครับอันนี้เราถือว่าง่ายมากนะครับก็ควรจะตัดทิ้งไปเช่นกันนะครับข้อสอบที่อยู่ในลักษณะปานกลางนะครับก็คืออยู่ที่ยากง่ายปานกลางพอเหมาะนะครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อสอบที่ดีมากนะครับก็ควรจะเก็บไว้ก็คือ 0.41 จนถึง 0.60 อันนี้เราถือว่าเป็นข้อสอบที่ยากง่ายพอเหมาะนะครับก็ควรจะเก็บไว้ใช้นะครับอันนี้ก็คือถือว่าเป็นเกณฑ์ภาพรวมของการพิจารณาว่าข้อสอบข้อไหนยากหรือข้อสอบข้อไหนง่ายครับขั้นตอนในการหาค่าความยากง่ายนะครับขั้นตอนแรกก็คือการตรวจให้คะแนนข้อสอบที่นักเรียนทำแล้วก็เอากระดาษคำตอบเนี่ยนะครับมาเรียงจากคะแนนมากไปหาคะแนนน้อยจากการตรวจของเรานะครับขั้นตอนที่2เราจะแบ่งกระดาษคำตอบออกเป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มแรกเราจะเรียกว่ากลุ่มสูงนะครับสัญลักษณ์เราก็จะแทนด้วยค่า pH นะครับโดยนับจากคะแนนสูงลงมาประมาณ 27% ของกระดาษคำตอบทั้งหมดนะครับแล้วก็กลุ่มหลังเราจะเรียกว่ากลุ่มต่ำนะครับแทนด้วยสัญลักษณ์ PL โดยนับคะแนนต่ำขึ้นมาประมาณ 27% ของกระดาษคำตอบ
ทั้งหมดนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็จะหาจำนวนคนที่ตอบถูกในแต่ละข้อของกลุ่มสูงและก็กลุ่มต่ำนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือหาค่าความยากง่ายนะครับรวมถึงจริงๆขั้นตอนกระบวนการนี้ใช้ในการหาค่าอำนาจจำแนกได้เช่นกันนะครับเมื่อกี้พูดถึงทักษะเทคนิคนะครับ 27% จริงๆเทคนิค 27% เนี่ยนะครับใช้สำหรับการคัดเลือกกลุ่มสูงและก็กลุ่มต่ำที่ใช้ในกรณีที่ผู้สอบมีจำนวนมากและคะแนนที่มีการแจกแจงแบบปกติแต่ถ้าคะแนนไม่มีการแจกแจงแบบปกตินะครับเราก็จะใช้เทคนิค 35% นะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะมีการพูดคุยกันในตอนหาค่าอำนาจจำแนกต่อไปครับเดี๋ยวครั้งนี้นะครับจะขอนำเสนอสูตรในการคำนวณหาค่าความยากง่ายนะครับออกเป็น2กลุ่ม2แบบด้วยกันนะครับคือถ้าสูตรที่เห็นอยู่หน้าจอณตอนนี้นะครับอยากจะเป็นการนำเสนอให้เห็นภาพของสูตรคำนวณหาค่าความยากง่ายที่คิดว่าผู้เข้าสอบหรือผู้เรียนของเราเนี่ยนะครับไม่ได้เยอะมากนะครับสูตรนี้ก็จะง่ายในการคำนวณก็คือ p เท่ากับ r ส่วน n นะครับ p เนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามันคือค่าความยากง่ายของแบบทดสอบนะครับส่วน r ก็คือจำนวนผู้เรียนหรือผู้สอบนะครับที่ตอบข้อคำถามข้อนั้นถูกต้อง n ก็คือจำนวนผู้เรียนทั้งหมดนะครับเวลาเราพิจารณาค่าความยากง่ายเนี่ยเราพิจารณาทีละข้อนะครับอันนี้ก็เป็นภาพของอีกสูตรหนึ่งที่จะทำให้เราเห็นภาพว่าถ้าผู้เรียนไม่ได้มากนักก็ควรจะต้องใช้สูตรลักษณะแบบนี้นะครับก็คือใช้ผู้เรียนทั้งหมดนะครับมาใช้ในการคำนวณในกรณีที่เราใช้ผู้สอบนะครับจำนวนผู้เรียนของเราเนี่ยมาทดลองแบบทดสอบแล้วก็เราต้องการจะหาค่าความยากง่ายเนี่ยนะครับเราก็จะต้องใช้สูตรอีกสูตรหนึ่งที่จะช่วยให้การคำนวณมันง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ได้ค่าที่ไม่ได้แตกต่างกันกับการที่เราใช้จำนวนผู้สอบทั้งหมดในการคำนวณครั้งนี้นะครับสูตรนี้ก็จะเป็นค่า p ก็คือค่าความยากง่ายเหมือนกันนะครับโดยเราจะใช้เทคนิค 27% นะครับ 25% ก็ได้นะครับหรือ 35% ก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับเราจะเลือกใช้เทคนิคในการที่จะเลือกตัวอย่างเอามาใช้ในการคำนวณนะครับครั้งนี้โดยส่วนใหญ่เราก็จะใช้เทคนิคของจุงเตฟาน 27% นะครับ p เท่ากับ rh บวก rn RH ก็คือจำนวนของนักเรียนที่ตอบถูกในกลุ่มคะแนนสูงเพราะเราเลือกแล้วใช่ไหมครับว่ามีสูง 27% กลุ่มสูงนะครับ 27% ที่เป็นกลุ่มต่ำเท่าไหร่นะครับเราก็จะคำนวณว่าข้อนี้นะครับจำนวนนักเรียนที่ตอบถูกในกลุ่มคะแนนสูงมีกี่คนนะครับส่วน RL ก็หมายถึงจำนวนนักเรียนหรือผู้สอบเนี่ยที่ตอบถูกในกลุ่มคะแนนต่ำนะครับเราก็จะไปนับดูว่าข้อนี้นะครับจริงๆเขาอยู่ในกลุ่มต่ำเนาะคะแนนได้น้อยแต่มีกี่คนที่สามารถตอบข้อนี้ได้ถูกนะครับ NH นะครับก็คือจำนวนของนักเรียนทั้งหมดในกลุ่มคะแนนสูงแล้วก็ NL เนี่ยนะครับก็คือจำนวนนักเรียนทั้งหมดในกลุ่มคะแนนต่ำนะครับตามสูตรที่ขึ้นให้เห็นนี้นะครับก็จะได้ค่าสัดส่วนของตัวค่าความยากง่ายนะครับตามสูตรเมื่อสักครู่นะครับหรือเกณฑ์การอ่านคะแนนเมื่อสักครู่ครับก่อนที่เราจะไปดูวิธีการคำนวณนะครับดูตัวอย่างของการหาค่าความยากง่ายของแบบทดสอบเนี่ยนะครับขอทบทวนประโยชน์ของค่าความยากง่ายของแบบทดสอบอีกสักครั้งนะครับว่าเวลาที่เราหาค่าความยากง่ายเนี่ยมันจะทำให้เราจัดข้อสอบเรียงเป็นฉบับโดยเรียงลำดับจากข้อง่ายไปข้อยากหรือข้อยากไปข้อง่ายมันเป็นเกณฑ์ในการจัดแบบทดสอบแบบคู่ขนานที่มีค่าความยากง่ายเท่ากันหรือใกล้เคียงกันนะครับแล้วที่สำคัญก็คือจะช่วยปรับปรุงคุณภาพของข้อสอบเป็นรายตัวเลือกกว่าจะปรับปรุงที่ว่าจะปรับปรุงที่ตัวเลือกใดนะครับข้อไหนที่ดูแล้วเป็นแบบทดสอบที่มันง่ายเกินไปหรือยากเกินไปนะครับก็สามารถที่จะปรับปรุงที่ตัวเลือกได้หรือข้อคำถามได้ครับผม